งานเปลี่ยนชุดลูกปืนเสริมรางนะคะวันนี้เป็นรถประตูออโต้ระบบแขนเหวี่ยงนะคะตัวนี้มีปัญหาเข้ามาคือประตูฝืดหนักมือนะคะลูกปืนมีเสียงดังเปลี่ยนชุดลูกปืนเสริมรางเรียบร้อยนะคะลื่นๆประตูเบามือเวลาเราเปิดแมนนวลนะคะลูกค้าจะรู้สึกได้เลยนะคะเวลาเราเปลี่ยนชุดลูกปืนเสริมรางไปแล้วลื่นขึ้นประตูเบามือค่ะลูกค้าที่สนใจอยากจะเข้ามาใช้บริการหรืออยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมโทรสอบถามได้เลยนะคะ0836088787 0860862877ช่างวิเชียรจิโร่ออโต้พาร์ทนะคะร้านเราตั้งอยู่ที่ตลาดนัดธนบุรีสนามหลวง2ส่วนขยายพุทธมณฑลสาย3ขอบคุณค่ะ